คิดว่าจัดการได้ทุกน่ารับคำท้าไหมพี่สิงห์ระหว่างแชมป์ใครคือคนร้ายตัวจริงไม่งั้นอาจเป็นคุณตำรวจก็ได้ที่ต้องตายแทน เจ้าหน้าที่ตำรวจวะ ไปดูเจที่โรงพยาบาลผมจะอยู่ต่อไม่ต้องเป็นคนไม่ไปก็ไป มีกูห้ามผมไม่ทำงาน ทำเพื่อคุณ ถ้ากูไม่คิดเรื่องนี้เราสองคน โทษนะที่คุณดูอะไร ขอรักคุณนะ รักคุณโดยที่มึงขอ เชื่อใจคุณ